ค่ะต่อไปเริ่มที่กัปตันจ้าป้ากัปตันโอเคค่ะเชิญพี่แมงค่ะพี่แม่จ๋าพี่แม่ครับลูกคุณแม่อธิบายกันไกลนิดนึงครับอยู่การโยก